คลิปนี้คลิปเดียวตอนนี้ก็จะเป็นตอบการโจทย์เฉลยได้เลย วิชา ไปเจอกันในคลิปครับ ข้อ3ของมสทนะครับ ไปดูโจทย์กันเลยครับนายจันทร์ทำสัญญาจ้างนายอังคารให้ก่อสร้างโบสถ์จำนวน1 หลังราคา1 ล้าน โดยตกลงให้นายอังคารเป็นผู้จัดหาปูนซีเมนต์ในการก่อสร้างโบสถ์สัญญา2 ปีปรากฏว่าหลังจากก่อสร้างโบสถ์ได้6 เดือนเกิดฟ้าผ่าที่กำลังก่อสร้างโบสถ์ที่กำลังก่อสร้างทำให้ไฟไหม้โบสถ์ได้รับความเสียหายทั้งหมดกรณีดังกล่าวนายจันทร์ต้องจ่ายค่าจ้างให้นายอังคารหรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือคำถามก็คือถามว่านายจันทร์ผู้ว่าจ้างนายจันทร์นี่เป็นผู้ว่าจ้างนะครับผู้ว่าจ้างส่วนนายอังคารนะครับนายอังคารนี่ก็เป็นผู้รับจ้างโจทย์ข้อนี้เมื่อเราดูแล้วเราก็ลองมาวิเคราะห์ดูครับว่าพิจารณาดูว่าเป็นสัญญาจ้างทำของเพราะว่ามุ่งเน้นที่การส่งโบสถ์นะครับนี่เป็นสัญญาจ้างทำของแล้วก็อันที่2ก็คือผู้รับจ้างเป็นผู้จัดหาสัมภาระก็คือปูนซีเมนต์นั่นเองนะครับตามโจทย์ก็คือนายอังคารต้องจัดหาปูนซีเมนต์ข้อนี้เดี๋ยวเราหลังจากอ่านโจทย์แล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับว่ารายละเอียดตัวละครของแต่ละคนในโจทย์นี้เป็นอย่างไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูโจทย์นะครับตีความหมายของโจทย์ข้อเมื่อกี้นี้นะครับจันเป็นผู้ว่าจ้างนะครับจันจะเป็นผู้ว่าจ้างจันเป็นผู้ว่าจ้างอังคารเป็นผู้รับจ้างนะครับจันจ้างอังคารสร้างโบสถ์นะครับอันนี้เป็นสัญญาจ้างทำของเพราะว่ามุ่งเน้นที่ความสำเร็จก็คือการสร้างโบสถ์อังคารสร้างโบสถ์ส่งให้กับจันความสำเร็จของโบสถ์เมื่อสร้างเสร็จนะครับส่งมอบให้จันก็เป็นสัญญาจ้างทำของนะครับมุ่งเน้นที่ความสำเร็จของงานเน้นที่ผลสำเร็จของงานนะครับก็คือตัวโบสถ์ดังนั้นเมื่ออังคารนะครับสร้างโบสถ์เสร็จส่งให้กับจันก็จ่ายค่าจ้างให้กับอังคารแต่ว่าตามข้อเท็จจริงของโจทย์ข้อนี้ก็คือปรากฏว่าผ่านไป6 เดือนนะครับโบสถ์ถูกไฟไหม้ใช่ไหมครับฟ้าผ่าแล้วก็ไฟไหม้เสียหายอังคารก็จึงไม่มีโบสถ์มาส่งให้กับจันทร์ก็จะไปเข้ามาตรา603นะครับก็คือผู้รับจ้างก็ไม่ต้องก็จะไม่ได้รับค่าจ้างนะครับเท่ากับว่าอังคารไม่ได้รับค่าจ้างจากจันทร์แล้วก็โบสถ์ที่เสียไปเนี่ยสัมภาระค่าสัมภาระแล้วก็ในการสร้างโบสถ์ที่สร้างไปเนี่ยนะครับก็เสียหายไปก็ไม่สามารถที่จะเรียกจากจันทร์ได้เช่นเดียวกันเท่ากับว่าเป็นพับแก่อังคารตามมาตรา603ครับก็อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับแล้วก็เอาไปตอบคำถามในส่วนของวินิจฉัยต่อไปส่วนที่1ของการตอบคำถามนะครับเราจะยกบทมาตราขึ้นมาใช้คำพูดประโยคนี้ใช้คำนี้เขียนนะครับกรณีตามปัญหาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วางหลักว่านะครับแล้วเราก็ยกมาตราขึ้นมาเลยมาตราที่เกี่ยวข้องในนี้ก็มี2มาตราด้วยกันนะครับสำหรับการตอบโจทย์ข้อนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจมาตรากันสักนิดหนึ่งนะครับมาตราที่เรายกมาวันนี้ก็คือมี2มาตราด้วยกันมาตราแรกก็คือ587อันว่าจ้างทำของนั้นคือ
สัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้รับจ้าง อันนี้พูดถึงผู้รับจ้างนะครับตกลงรับจะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ว่าจ้างและผู้ว่าจ้างตกลงจะให้สินจ้างเพื่อผลสำเร็จแห่งการนั้นแปลความว่ามาตรา587มุ่งเน้นที่ผู้รับจ้างทำสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับผู้ว่าจ้างโดยมุ่งเน้นผลสำเร็จนะครับอันนี้เป็นสัญญาจ้างทำของมาตราถัดมาครับมาตรา603ถ้าผู้รับจ้างเป็นผู้จัดหาสัมภาระและการที่จ้างทำนั้นพังทลายลงพังทลายหรือบุบสลายลงก่อนได้ส่งมอบกันถูกต้องไซร้ท่านว่าความวินาศนั้นตกเป็นภัพแก่ผู้รับจ้างหากความวินาศมิได้เป็นเพราะการกระทำของผู้ว่าจ้างในกรณีเช่นนี้สินจ้างก็เป็นอันไม่ต้องใช้แปลความว่ายังไงครับแปลความว่า 1. ผู้รับจ้างจัดหาสัมภาระเองนะครับสัมภาระในการก่อสร้างนะครับดินหินปูนทรายอะไรก็ว่าไปนะครับและสิ่งของที่ทำนั้นน่ะที่เขาจ้างทำนั้นน่ะพังลงนะครับความวินาศนั้นตกเป็นภัพของผู้รับจ้างไปภัพของผู้รับจ้างแล้วก็ในกรณีนี้เนี่ยผู้ว่าจ้างก็ไม่ต้องจ่ายสินจ้างด้วยนะครับหมายความว่ายังไงครับทำฟรีไม่มีผลตอบแทนนั่นเอง เสียไปฟรีๆเลยนะครับกรณีเช่นนี้นะครับสำหรับผู้รับจ้างนะครับนี่เราก็เข้าใจความหมายของมาตรา603กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตอบท่อนที่2กันนะครับเป็นท่อนวินิจฉัยใช้คำพูดนี้ครับข้อเท็จจริงตามปัญหาผมตอบอย่างนี้นะครับข้อนี้ครับตอนนี้ก็มาดูคำอธิบายท่อนข้อเท็จจริงตามปัญหากันนะครับก็คือท่อนวินิจฉัยเป็นเพราะว่านายจันเนี่ยนะครับจ้างนายอังคารนะครับก่อสร้างโบสถ์ลักษณะการจ้างเป็นการจ้างทำของนะครับโดยมุ่งเน้นที่ผลสำเร็จของงานคือการส่งมอบโบสถ์ที่สร้างเสร็จแล้วนั่นเองนะครับนายอังคารจะต้องส่งมอบโบสถ์ให้แก่นายจันผู้ว่าจ้างในขณะเดียวกันเนี่ยนายอังคารเนี่ยนะครับผู้รับจ้างเนี่ยก็เป็นผู้จัดหาสัมภาระเองนะครับก็คือปูนซีเมนต์ดังนั้นเมื่อก่อสร้างไปได้6เดือนเนี่ยโบสถ์เกิดโดนฟ้าผ่าแล้วก็เสียหายขึ้นมาจนหมดไม่สามารถที่จะส่งมอบให้กับนายจันได้ความเสียหายอันนี้ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นความผิดของนายจันนะครับผู้ว่าจ้างดังนั้นเนี่ยภัพก็จะต้องตกแก่ผู้รับจ้างก็คือนายอังคารเท่ากับว่านายอังคารตกเป็นภัพไม่ได้รับค่าจ้างเพราะว่าไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดการกระทำของผู้ว่าจ้างมันเกิดจากภัยธรรมชาติแล้วก็ปูนที่ซื้อมาสร้างทำโบสถ์นั้นก็หมายความว่าก็เสียหายไปฟรีๆเลยไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายใดๆได้นะครับก็ไม่ได้รับค่าเสียหายใดๆจากผู้ว่าจ้างเช่นกันนะอันนี้ก็คือข้อวินิจฉัยเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูท่อนของการสรุปเลยนะครับสรุปนะครับเป็นส่วนที่3ของการตอบก็สามารถที่จะตอบได้เลยครับสรุปก็คือโจทย์ถามอย่างไรก็ตอบอย่างนั้นนะครับโจทย์ถามอย่างไรอันนี้เป็นการตอบท่อนที่3คือสรุปนายจันไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่นายอังคารดังเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของเราที่จะออกมาเรื่อยๆต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ